หมอนกเนี่ยนะฮะก็เป็นหมอดูท่านหนึ่งที่ขึ้นชื่อนะครับว่าแม่นยำมากในเรื่องของความรักช่อง Bird Eye View เนี่ยเกิดมาจากตอนที่เรารู้สึกว่าความรักเราแย่มากๆแล้วเราก็ตัดสินใจถ่ายคลิปลงกลายเป็นว่าเรารู้สึกว่าช่องเนี้ยอยากจะไปทางนี้แล้วทางความรักโดยเฉพาะเขาบอกว่าการที่เราจะเป็นหมอดูได้เนี่ยมันต้องมีเซนส์ตาที่3หรืออะไรอย่างเงี้ยจริงไหมพี่วนกเจอผีบ่อยมากเฮ้ยอ่ะแล้วภาพรวมของแต่ละราศีในปี65เป็นยังไงครับจะคัดในเรื่องเด่นๆของแต่ละราศีมาให้นะคะเราจะมาเริ่มกันที่ราศีแรกกันดีกว่านะคะ